ถ้าต้องเลือกระหว่างเค้ก Red Velvet กับบราวนี่เราควรเลือกอะไรถึงจะดีที่สุดเราว่าเลือกทั้ง2 อย่างเลยเพราะตอนนี้คุณสามารถอบบราวนี่ Red Velvet ได้ด้วยตัวเองเพียงแค่ใช้วัตถุดิบง่ายๆไม่กี่อย่างสตูดิโออาหารจะสาธิตการทำให้คุณดูทีละขั้นตอนแล้วคุณก็จะได้ทานบราวนี่ Red Velvet แสนอร่อยแถมยังทำง่ายอีกด้วย